สวัสดีครับโปรแกรม Jazz ในวันนี้เราจะพูดถึง Linear Regression ในหัวข้อ Categorical Variable นะครับหรือตัวแปรกลุ่มนะครับโดยพื้นฐานแล้วนะครับ Linear Regression นั้นเป็นสถิติที่ออกแบบมาสำหรับตัวแปรค่าต่อเนื่องนะครับหรือ Continuous จะเป็น Interval Scale หรือ Ratio Scale ก็ได้นะครับแต่ต่อมาได้มีการพัฒนานะครับตัวแปรที่เรียกว่า categorical ขึ้นหรือตัวแปรกลุ่มนะครับตัวแปรกลุ่มยกตัวอย่างเช่นเพศชายเพศหญิงนะครับลักษณะนี้ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ regression แล้วให้ความหมายหรือ information มากกว่าเดิมนะครับดังนั้นบางท่านเนี่ยนะครับยังไม่คุ้นชินกับการใช้ตัวแปรกลุ่มใน regression นะครับก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพูดถึง linear regression ในกรณีที่เป็น categorical variable นะครับซึ่งมี textbook อะไรอธิบายเยอะแยะแล้วนะครับผมก็จะไม่อธิบายเพิ่มเราจะต้องสร้างตัวแปรที่เป็นตัวแปรcategorical ก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นจำนวนนักเรียนผมใช้จำนวนนักเรียนนะครับถ้าหากเป็นจำนวนนักเรียนใน Data นั้นก็จะมี1 0 2นะครับขึ้นอยู่กับจำนวนนักเรียนในบ้านนะมี3คนบ้างนะครับผมก็จะเปลี่ยนว่ามีนักเรียนกับไม่มีนักเรียนนะครับแทนจำนวนตัวข้อมูลที่เป็นนักเรียนจริงๆนะครับแล้วก็รีโคดนะครับตัวแปรให้เป็นตัวแปร category ก็คือมีนักเรียนกับไม่มีนักเรียนนะครับมีความหมายต่างกันนะจำนวนนักเรียนกับมีนักเรียนกับไม่มีนักเรียนนะครับทีนี้พอวิเคราะห์นะครับเราก็จะพบว่านะครับตัวแปรที่เป็น category นั้นจะต้องใส่ใน factor นะครับเพราะว่า significant โมเดล sig ตัวแปร sig ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเวลาแปลผลก็คือการมีนักเรียนกับไม่มีนักเรียนนะครับการมีนักเรียนโดยเฉลี่ยแล้วจะมีนะครับเงินส่งกลับเพิ่มขึ้นนะครับเงินส่งกลับเพิ่มขึ้นทีนี้เราก็มาลองวิเคราะห์ดูนะครับก่อนอื่นก็เปิดข้อมูลขึ้นมานะครับสิ่งที่ทำตอนแรกก็คือการที่จะต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่นะครับก็คือ recode category variable นะครับก่อนอื่นผมก็จะใช้เป็นนะครับ student นะครับ student ผมเป็น cat แล้วกันนะครับ cat studio cat แล้วก็ enter นะครับก่อนอื่นนะครับแก้ตัวนี้นะครับให้เป็น nominal ก่อนนะครับก่อนอื่นเป็น scale ก่อนครับ scale นะครับจากนั้นนะครับเลือกนะครับcompute with drag drop นะครับลากนะสิ่งที่เราต้องการก็คือจำนวนนักเรียนนะครับใส่เข้ามาก่อนแล้วก็ compute นะครับจะเห็นว่าเราได้ตัวแปรแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนจาก scale ตัวนี้นะครับให้เป็น nominal นะครับเมื่อเปลี่ยน scale เป็น nominal นะครับเราก็นะครับมาที่นะครับ label editor นะครับมันก็จะมีนะครับตัวกลุ่มทั้งหมดมีทั้งหมด0จนถึง7นะครับมีนักเรียนในบ้านทั้งหมดสูงสุดก็คือ7คนทีนี้เราก็นะครับ2คนตัวนี้นะครับเราก็แก้เพราะว่าเราเป็นไงครับอยากที่จะทำการรีโคดนะครับรีโคดตัวแปรนะครับผมเปลี่ยนเป็น nominal แล้วนะครับแล้วก็นะครับไม่ใช่การ compute แล้วนะครับก็เปลี่ยนเป็นnot compute มันก็จะเป็นตัวแปร category ให้ทีนี้เราก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับกรณีที่มี2นะครับก็คือมีนักเรียนในบ้าน2คนก็ให้มีค่าเป็น1นะครับเพราะเราจะรีโคดมันถ้าในบ้านมีนักเรียนอยู่3คนก็เป็นรหัส1นะครับมีในบ้านมีนักเรียน4คนนะครับก็มีรหัส1นะครับในบ้านมี5คนก็ให้มีรหัส1ในบ้านมี6คนก็มีรหัส1ในบ้านมี7คนก็มีรหัส1นะครับดังนั้นเราจะได้ตัวแปรที่เป็น categorical แล้วนะครับก็คือ1กับ0นะครับมีนักเรียนคือ1ไม่มีก็คือ0นะครับเราเปรียบเทียบกับตัวนี้จะเห็นว่านะครับเห็นไหม1เหมือนกันไม่มีนักเรียนก็คือ0มีนักเรียน2คนก็คือมีนะครับ
ไม่มีก็คือ0นะครับแล้วก็นะครับสังเกตดูนะครับนักเรียน3คนนะครับมีไหมนักเรียน3คนนี่นักเรียน3คนก็คือ1นะครับดังนั้นการรีโคดตัวแปรเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อาจจะ save as นะครับตัวนี้ผมก็จะเป็นอะไรนะผมเป็น cat 2แล้วกันนะครับจากนั้นนะครับผมก็ปิดตรงส่วน Data ไปนะครับแล้วก็ทำการวิเคราะห์ปกตินะครับวิเคราะห์ปกติเลือก regression นะครับเลือก linear ผมจะวิเคราะห์ให้ดูก่อนนะอย่างเช่นนะครับเงินส่งกลับเป็นตัวแปรตามนะครับแล้วก็มีจำนวนสมาชิกในบ้านนะครับแล้วก็เป็นจำนวนสมาชิกในบ้านอีกนะครับกำลังสองนะครับตัวแปรกลุ่มโทษทีครับ ตัวแปรกลุ่มก็คือจำนวนนักเรียนนะครับผมจะเอานักเรียนใส่เข้าไปในกรณีที่เป็นตัวแปรค่าต่อเนื่องก่อนนะครับแล้วก็จะพบว่านะครับโมเดลซิกตัวแปรซิกนะครับเวลาแปรผลก็คือนักเรียนเพิ่มขึ้น1คนนะครับนักเรียนในบ้านเพิ่มขึ้น1คนเงินส่งกลับก็จะเพิ่มขึ้น865 บาทนะครับแต่กรณีที่เราวิเคราะห์แบบตัวแปรกลุ่มนะครับตัวแปรกลุ่มก็คือมีนักเรียนนะครับจะพบว่านะครับโมเดลซิกตัวแปรซิกเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะแปลผลว่าการมีนักเรียนในบ้านนะครับจะทำให้ครูเรือนมีเงินส่งกลับนะครับโดยเฉลี่ยประมาณ934 บาทนะครับ934 บาทดังนั้นนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างตัวแปรค่าต่อเนื่องกับตัวแปรกลุ่มนะครับดังนั้นนะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เพราะนะครับการเลือกใช้ก็ต้องแปลผลให้มันถูกต้องนะครับถ้านำเข้าเป็น continuous นะครับก็ต้องแปลผลนะครับตามปกติถ้าเป็นตัวแปรกลุ่มก็ต้องแปลผลอีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นนะครับการที่เราจะวิเคราะห์เราจึงสามารถทำการวิเคราะห์ได้ทั้งตัวแปรที่เป็นค่าต่อเนื่องกับตัวแปรที่เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับดังนั้นนะครับการวิเคราะห์นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกันสมมุติว่านะครับตัวนี้ผมเอาตัวแปรค่าต่อเนื่องใส่ไปก่อนนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะวิเคราะห์ใหม่ครับ regression linear นะครับตัวนี้เป็น limitant นะครับเสร็จแล้วก็เป็น member นะครับแล้วก็จำนวนนักเรียนที่เป็นcat นะครับเราจะเห็นว่านะครับ member cat significant model 6ตัวนี้ก็6เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ cat 1นะครับก็คือค่าสัมสิทธิ์ก็แตกต่างกันอันนี้800กว่าถ้านักเรียนเพิ่มขึ้น1คนนะครับเงินส่งกลับจะเพิ่มขึ้น865 บาทแต่อันนี้หมายความว่าการในบ้านนะครับกรณีในบ้านมีนักเรียนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วจะมีรายได้นะครับเงินเพิ่มขึ้นเงินส่งกลับเพิ่มขึ้น934 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับทางเลือกให้ท่านนะครับว่าจะเลือกใช้แบบไหนจะวิเคราะห์ regression แบบ categorical หรือว่า continuous ก็ได้แล้วแต่เรานะครับท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน2ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ